คลิปนี้เพิ่งจะพาเพื่อนๆมาชมดอกถ้วยทองค่ะดอกค่อนข้างใหญ่ค่ะสวยและแปลกนะคะเยี่ยมยอดมากเลยล่ะค่ะดอกถ้วยทองเป็นยังไงกันบ้างคะสวยไหม